สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวเรือบังคับวิทยุนะครับ Swing Racing Boat นะครับมี2สีนะครับสีน้ำเงินและก็สีแดงนะฮะอันนี้เราก็จะมารีวิวตัวสีน้ำเงินตัดแดงนั่นเองนะครับนี่มาดูข้างในกันเลยดีกว่ากว้างประมาณ 3.5 เซนนะครับแล้วก็ยาวประมาณ12เซนติเมตรนะครับเป็นสี2สีตัดกันนะครับช่วงล่างก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ช่วงบนก็จะเป็นสีแดงนะครับตามรูปเลยลำนี้ก็จะมี2ใบพัดคู่นะฮะสามารถเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังได้ด้วยอันนี้เป็นตัวบังคับครับไม่มีเสานะฮะเพราะเป็นตัว 2.4G นะครับก็คือบังคับได้ไกลกว่าตัวที่มันมีเสานั่นเองนะฮะนี่อันนี้ก็ใช้ถ่านครับเป็นถ่านธรรมดา4ก้อนแล้วก็ถามว่าเรือใช้ถ่านอะไรเรือสามารถชาร์จกับตัวแท่นบังคับโดยตรงนะฮะอันนี้ใส่ถ่านลงไปเลยใส่ถ่านเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะฮะก็เวลาชาร์จนะครับเราก็จะใช้ตัวเรือเนี่ยด้านบนนี่ตรงนี้เป็นปุ่มชาร์จนะครับก็จะใช้มันจะมีสายอยู่ตรงที่บังคับอยู่แล้วเสียบเข้าไปเลยแล้วก็กดปุ่มออนนะฮะแล้วก็ไฟสีเขียวก็จะขึ้นก็แสดงว่าชาร์จอยู่แล้วก็ง่ายแล้วก็สะดวกมากนะครับก็ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีครับเล่นได้ประมาณ10นาทีเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะฮะบังคับได้ไกลถึงเกือบ 10-15 เมตรเลยนะครับตัวนี้เท่าที่ลองเล่นดูนะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันเลยนะครับทดลองนะฮะในตัวเรือนะครับจะไม่มีปุ่มเปิดก็คือเขาต้องมีความชื้นหรือแล่นอยู่ในน้ำนะถึงจะเล่นได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาทิชชู่ชุบน้ำมาลองให้แปะตรงท้ายเรือมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับแล้วลองกดดูนี่ครับหมุนเรียบร้อยแรงมากนะฮะบางคนเอาไปบอกเอ้ยทำไมเล่นไม่ได้จริงๆแล้วมันต้องอยู่ในน้ำนะครับมันถึงจะเล่นได้มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ใต้ท้องเรือนะครับจะหาปุ่มเปิดไม่ได้เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยดีกว่าเดี๋ยวลองเล่นกับน้ำจริงๆวางแล้วกดได้เลยครับนี่มาเล่นที่สระน้ำนะฮะลองเล่นกันเลยดีกว่าถือว่าแรงใช้ได้นะครับมีเดินหน้านะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เล่นได้สนุกมากครับบังคับได้ดีคล่องมือดีไปไกลด้วยนะฮะมีทั้งปุ่มเดินหน้าและถอยหลังนะครับบังคับได้เดินหน้าได้ถอยหลังได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบังคับได้อย่างคล่องตัวนะครับอันนี้ถอยหลังให้ดูครับนี่ถอยหลังได้ด้วยโอเคครับจบแล้วครับใครชอบก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ